คู่รักที่อยู่กันมา3 ปีทะเลาะกันเรื่องเงินทุกครั้งที่เหลือเงินเดือนแค่พันกว่าแต่เขายังสามารถหาทางแก้ปัญหาร่วมกันได้เขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่ไม่มีปัญหาแต่เป็นการที่ทั้งคู่เลือกแก้ปัญหาไปพร้อมๆกันไม่ใช่หนีหรือโยนความผิดให้กันแล้วคุณล่ะครับเจอปัญหาแล้วจะแก้ไขร่วมกันหรือแยกกันสู้